ดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยเวทมนต์คำสาปและเรื่องราวสุดลึกลับใครจะรู้ว่าชะตากรรมของทั้ง3เมืองจะอยู่ในขันทองคำเรื่องราวมันจะเป็นยังไงสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของเจ้าหญิงขันทองครับณพรหมทัตนครมีกษัตริย์นามว่าพระพินสุริยามีนางประไพสุมาลีเป็นมเหสีฝั่งขวาและนางศรีภกาเป็นมเหสีฝั่งซ้ายซึ่งนางประไพสุมาลีนั้นนะครับมีลูกชายกับพระพินสุริยาแล้ว1คนนามว่าดาราพิชัยและกำลังจะคลอดลูกคนที่2ในเร็ววันนี้ต่างจากนางศรีภกามเหสีฝั่งซ้ายที่แม้ว่านางเนี่ยจะดูเป็นคนโปรดของกษัตริย์แต่เธอกลับยังไม่มีลูกเลยสักคนเดียวกระทั่งถึงวันที่มเหสีฝ่ายขวาคลอดลูกคนที่2หมอตำแยและนางรับใช้ต่างก็เร่งมือช่วยกันทำคลอดอย่างวุ่นวายท่ามกลางความโกลาหลนั่นเองล่ะครับลูกของนางประไพสุมาลีดันเกิดออกมาเป็นขันทองหลุดออกจากมือหมอตำแยกลิ้งกระเด็นกระดอนไปทั่วห้องพาเอาทุกคนเนี่ยตื่นตกใจกันอย่างมากพระพินสุริยาและทุกคนที่รู้เรื่องเนี่ยก็ตกใจและเสียใจมากเลยนะครับเว้นก็แต่นางศรีภกาเท่านั้นที่ดีใจเพราะเธอเนี่ยอิจฉานางประไพสุมาลีมานานแล้วเมื่อเห็นว่านางคลอดลูกออกมาเป็นขันเธอจึงใช้โอกาสนี้แอบไปติดสินบนกับโหราชั่วให้ทำนายทายทักกับพระพินสุริยาว่าลูกขันทองของพระองค์เนี่ยเป็นตัวกาลกิณีไม่ควรจะเลี้ยงเอาไว้เพราะจะทำให้บ้านเมืองวิบัติล่มจมได้ควรจะขับไล่ให้ไปอยู่ป่าทั้งแม่ทั้งลูกพอพระพินสุริยาได้ยินดังนั้นก็คิดหนักมากแม้ดาราพิชัยจะพยายามอ้อนวอนพ่อไม่ให้เชื่อคำของโหราชั่วแล้วแต่ก็ต้านแรงยุยงของนางศรีภกาไม่ได้พระพินสุริยาที่กลัวว่าบ้านเมืองจะทุกข์เข็ญจึงจำใจต้องขับไล่นางประไพสุมาลีให้ออกไปจากเมืองนางประไพสุมาลีเนี่ยเสียใจมากเลยนะครับแต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้ต้องยอมรับชะตากรรมเดินทางออกจากเมืองพรหมทัตไปโดยมีดาราพิชัยลูกชายคนโตเนี่ยขอติดตามไปด้วย3แม่ลูกเดินทางอย่างยากลำบากนอนกลางดินกินกลางป่าอยู่หลายวันจนพระอินทร์บนสวรรค์ได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนของลูกกษัตริย์พระอินทร์จึงเหาะลงมาปรากฏตัวต่อหน้าทั้ง3แล้วมอบแหวนวิเศษให้กับนางประไพสุมาลีได้สวมใส่เพื่อแปลงกายเป็นผู้ชายในระหว่างที่อยู่ในป่าแล้วก็มอบพระขันวิเศษให้ดาราพิชัยเอาไว้ใช้ปกป้องแม่พร้อมกับรูปตะลุ่มโปงให้สวมใส่อำพรางร่างที่แท้จริงเอาไว้เพื่อความปลอดภัยด้วยทันทีที่ดาราพิชัยสวมใส่รูปตะลุ่มโปงเขาก็กลายร่างเป็นคนป่าเนื้อตัวสกปรกดูบ้าๆบอๆไปทันทีเลยนะทุกคนเมื่อมอบของวิเศษให้กับ2แม่ลูกแล้วพระอินทร์ก็บอกให้ทั้ง2เนี่ยเดินทางกลับไปยังเมืองพรหมทัตอีกครั้งเพื่อไปขอรับอาสาพนันตีครีเมื่อแจ้งเรื่องทุกอย่างแล้วนะครับพระอินทร์ก็เหาะจาก2แม่ลูกไปยังเมืองพรหมทัตแปลงกายเป็นชายหนุ่มขี่ม้าขาวเข้าไปท้าพนันตีครีเอาบ้านเอาเมืองกับพระพินสุริยาฝ่ายพระพินสุริยาที่รู้ตัวดีว่าตัวเองเนี่ยตีครีไม่เก่งแต่เขาก็ไม่อาจจะเสียหน้าได้ก็เลยเจรจากับชายหนุ่มขี่ม้าขาวว่าขอเวลาให้สัก3วันเพื่อไปหาคนมาอาสาตีครีให้พระอินทร์ก็ตอบตกลงแล้วก็ขี่ม้าขาวเหาะขึ้นไปบนสวรรค์พระพินสุริยาเนี่ยนะครับประกาศตามหาคนตีครีไปทั่วทั้งราชอาณาจักรจนเวลาผ่านไป2วันก็ยังไม่มีใครมารับอาสาเลยแม้แต่คนเดียวจนวันที่3มาถึงครับดาราพิชัยในร่างตะรุ่มโปงก็ได้พานางประไพสุมาลีในร่างผู้ชายเดินทางมาเข้าเฝ้าพระพินสุริยาเพื่อรับอาสาตีครีให้แต่เราเสนาอำมาตย์และพระพินสุริยาเนี่ยรู้สึกไม่โอเคเลยนะครับเพราะตะลุ่มโปงเนี่ยดูติ๊งต้องบ้าๆบอๆและสกปรกจึงไม่มั่นใจว่าตะลุ่มโปงเนี่ยจะตีครีได้ดาราพิชัยในร่างตะลุ่มโปงจึงบอกกับทุกคนว่าอย่ามองคนที่ภายนอกเท่านั้นพร้อมกับท้าทายทุกคนณที่นี้ว่าถ้าหากเขาตีครีไม่ชนะก็ให้ฆ่าทิ้งได้เลยเมื่อพระพินสุริยาได้ยินดังนั้นก็ยอมตกลงให้ตะลุ่มโปงลงแข่งแทนตนเองและเมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นตะลุ่มโปงเนี่ยก็ควบม้าไปตีครีกับพระอินทร์ด้วยความมั่นใจฝีมือการตีครีของตะลุ่มโปงเนี่ยนะครับทำเอาทุกคนต้องอ้าปากค้างเพราะเขาเก่งมากๆ
จนสุดท้ายเนี่ยพระอินทร์ก็หาจังหวะเหมาะๆทำทีว่าแพ้พนันแล้วก็หนีหายกลับเข้าวิมานของตัวเองไปทันทีพระพินสุริยาเนี่ยดีใจมากยกยอปอปั้นตะลุ่มโปงแบบสุดๆพร้อมกับเอ่ยปากว่าจะมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่ตะลุ่มโปงต้องการให้เป็นรางวัลและเพื่อจะแก้แค้นนะครับตะลุ่มโปงจึงเจาะจงขอนางสีภกามาเหสีเพียงคนเดียวของพระพินสุริยาในตอนนี้มาจากพ่อและทันทีที่พระพินสุริยาได้ยินดังนั้นก็โกรธมากๆแต่กษัตริย์เมื่อพูดแล้วก็ไม่อาจจะกลับคำได้เขาจึงต้องตอบตกลงไปก่อนแล้วจึงวางแผนจัดงานเลี้ยงฉลองเพื่อมอมเหล้าตะลุ่มโปงและก็รอบสังหารเขาต่อไปซึ่งตะลุ่มโปงเนี่ยก็ติดกับนะทุกคนร่วมฉลองดื่มเหล้าจนเมาไม้และเผลอหลับไปเหล่าเสนาบดีทั้งหลายจึงรีบเอาร่างของตะลุ่มโปงไปโยนทิ้งลงน้ำเพื่อที่จะปล่อยให้จมน้ำตายตะลุ่มโปงที่เมาไม่ได้สติก็ค่อยๆจมลงสู่ใต้น้ำอันมืดมิดแต่ก็ยังโชคดีครับเพราะมีพญานาคใจดีตนหนึ่งมาช่วยเขาเอาไว้และก็พาไปอยู่ที่เมืองบาดาลฝ่ายนางประภัยสุมาลีที่รอลูกชายอยู่นอกวังหลวงจนเช้าลูกชายก็ยังไม่กลับมาเธอจึงเข้าไปในวังไปถามหาลูกชายจากพระพินสุริยาแต่พระพินสุริยาเนี่ยก็เฉยไฉทำเป็นไม่รู้เรื่องพร้อมกับไล่ประภัยสุมาลีให้ออกจากราชวังไปนางประภัยสุมาลีเป็นห่วงลูกมากเธอเดินตามหาดาราพิชัยไปทั่วทั้งเมืองแต่ก็ไม่พบตัวก็เลยตัดสินใจกลับเข้าป่าเพื่อไปตามหาลูกในป่าดูนางประภัยสุมาลีเดินหอบลูกขันทองของตัวเองลัดเลาะไปในป่าใหญ่จนมาถึงบ้านของตายายคู่หนึ่งในเขตชายขอบเมืองคีรีขันธ์นางประภัยสุมาลีที่เหนื่อยล้ามากๆและไม่รู้จะไปทางไหนต่อเธอจึงตัดสินใจถอดรูปชายออกแล้วเข้าไปขออยู่อาศัยกับตายายซึ่งสองตายายก็ใจดีให้เธอได้อยู่ด้วยคอยช่วยงานเล็กๆน้อยๆเรื่อยไปซึ่งเมืองคีรีขันธ์นั้นนะครับปกครองโดยกษัตริย์กลัมพักและมเหสีโอภาสและพวกเขามีลูกชายด้วยกัน1 คนชื่อว่าสุดจินดามีอยู่วันหนึ่งครับเทวดาเนี่ยได้ดลบันดาลใจให้สุดจินดานอนฝันไปว่าตนเองได้พบกับขันทองคำสีผุดผ่องอำไพจนแสบตาและข้างในขันนั่นเองเขาก็ได้เห็นหญิงที่งามมากๆคนหนึ่งและตกหลุมรักนางในฝันนั้นทันทีเมื่อตื่นขึ้นในตอนเช้าสุดจินดาก็เอาแต่คร่ำครวญถึงขันทองในฝันจนกินไม่ได้นอนไม่หลับพระกลัมพักและนางโอภาสเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงลูกชายมากๆเลยนะครับที่เป็นแบบนี้ทั้งสองจึงสั่งให้ประชาชนทุกคนในเมืองนำขันทองที่บ้านของตนเองมาให้เจ้าชายเลือกหากเจ้าชายเลือกขันของใครก็จะตบรางวัลให้อย่างงามประชาชนมากมายจึงพากันเอาขันทองที่บ้านของตนเองมาถวายให้กับเจ้าชายแต่ก็ยังไม่มีขันอันไหนที่สุดจินดาต้องการเลยกระทั่งสองตายายที่ชายขอบเมืองรู้ข่าวว่าเจ้าชายกำลังตามหาขันทองอยู่และทั้งสองเนี่ยก็เห็นว่านางประภัยสุมาลีนั้นมีขันทองติดตัวมาด้วยอันนึงสองตายายจึงคิดหวังจะรวยทางลัดแอบขโมยลูกขันทองของนางประภัยสุมาลีในระหว่างที่นางกำลังออกไปทำงานแล้วเดินทางเข้าเมืองเอาขันทองที่ขโมยมาเนี่ยไปถวายให้กับเจ้าชายเมื่อสุดจินดาได้เห็นขันทองของสองตายายเขาก็จำได้ทันทีว่ามันคือขันอันเดียวกันกับในฝันเขาเลยก่อนที่พรหมลิขิตเนี่ยจะดลบันดาลให้เขาได้เห็นเจ้าหญิงที่อยู่ข้างในขันสุดจินดาเนี่ยดีใจมากๆเลยนะครับพระกลัมพักจึงจัดการตบรางวัลด้วยเพชรพลอยและทองคำ1 คันรถเกวียนให้กับสองตายายเพื่อแลกกับขันทองที่พวกเขานำมาสองตายายเนี่ยก็ยิ้มหน้าบานลากเกวียนขนทองคำกลับบ้านไปอย่างสบายใจตอนนั้นเองล่ะครับนางประภัยสุมาลีที่ออกไปทำงานเสร็จแล้วก็กลับมาหาลูกขันทองของตัวเองที่บ้านแต่ก็ไม่เจอนะทุกคนเธอพยายามขยันขยอถามหาขันทองจากสองตายายแต่สองตายายเนี่ยกลับทำเป็นไม่รู้เรื่องนางประภัยสุมาลีเสียใจมากเธอรีบออกตามหาลูกขันทองไปทั่วทั้งเมืองแต่ก็ไม่เจอก็เลยตัดสินใจสวมแหวนวิเศษกลายร่างเป็นผู้ชายแล้วออกตามหาลูกขันทองต่อไปในป่าเดินลัดเลาะไปตามชายเขาหลายวันจนกระทั่งมาถึงเขตเมืองตรีเมธที่ขณะนี้เนี่ยเมืองตรีเมธกำลังขาดกษัตริย์ปกครองมีเพียงมเหสีและลูกสาวนามว่านางสุวรรณมาลาซึ่งเป็นผู้หญิงที่ช่วยกันดูแลบ้านเมืองอยู่พ
พวกนางจึงเห็นว่าควรจะหาราชาองค์ใหม่มาแต่งงานกับนางสุวรรณมาลาเพื่อขึ้นปกครองเมืองก่อนที่เมืองอื่นเนี่ยจะเข้ามายึดไปเหล่าอำมาตย์เนี่ยนะครับจึงจัดทำพิธีเสี่ยงราชรถเพื่อหาผู้ที่เหมาะสมปรากฏว่าราชรถที่ตกแต่งด้วยทองและเงินถูกม้าลากเข้าป่าแล้วมาหยุดอยู่ตรงหน้าของนางประภัยสุมาลีในร่างผู้ชายเหล่าอำมาตย์ทั้งหลายจึงพากันดีใจมากโหมโรงบรรเลงดนตรีกันยกใหญ่ฝ่ายนางประภัยสุมาลีที่ทำอะไรไม่ถูกจะเฉลยตัวตนก็ไม่ได้เธอจึงต้องตามน้ำไปก่อนขึ้นราชรถกลับไปครองเมืองตรีเมธและแต่งงานกับนางสุวรรณมาลาแบบงงๆแต่ด้วยเหตุที่แท้จริงแล้วเนี่ยนางประภัยสุมาลีนั้นเป็นผู้หญิงเธอจึงหลีกเลี่ยงการร่วมหอกับนางสุวรรณมาลาตลอดแค่ทำหน้าที่ปกครองบ้านเมืองอย่างดีต่อไปเท่านั้นทางด้านเจ้าชายสุจินดาหลังจากที่เขาได้ขันทองมาครอบครองแล้วเขาก็พยายามเรียกเจ้าหญิงขันทองให้ออกมาจากขันทุกวันแต่วันแล้ววันเล่าก็ไม่มีคนออกมาเลยเจ้าชายจึงได้แต่พูดคุยกับขันทองตลอดทั้งวันทั้งคืนยิ่งนานวันเข้าสุจินดาก็ยิ่งเริ่มมีอาการหนักขึ้นกินไม่ได้นอนไม่หลับและก็เริ่มป่วยไข้ใกล้ตายแต่แล้ววันหนึ่งขณะที่เจ้าชายอยู่เพียงลำพังกับขันทองสาวงามก็ปรากฏออกมาจากขันทองจริงๆสุจินดาเนี่ยดีใจมากๆถึงกับขนาดที่หายป่วยไข้ไปในทันทีเลยนะครับทั้งสองเนี่ยได้พูดคุยกันทั้งคืนก่อนจะตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกันเจ้าหญิงขันทองจึงขอให้สุจินดาไปสู่ขอนางให้ถูกต้องตามประเพณีซึ่งสุจินดาเนี่ยก็เห็นด้วยเขาพาขันทองไปแนะนำตัวกับพระกลัมภักดิ์และนางโอภาสพร้อมกับเล่าเรื่องชีวิตของนางขันทองให้ฟังทั้งหมดแม้ว่าสองกษัตริย์จะตกใจอยู่ไม่น้อยแต่พวกเขาก็ไม่รังเกียจเจ้าหญิงขันทองเลยเมื่อพูดคุยเข้าใจกันแล้วเจ้าชายสุจินดาก็ตั้งขบวนสู่ขอออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังบ้านของสองตายายพร้อมกับเจ้าหญิงทันทีเมื่อไปถึงขันทองก็รีบเข้าไปหาสองตายายแล้วก็ถามหาแม่ประภัยสุมาลีของเธอแต่สองตายายเนี่ยก็ได้แต่บอกว่าไม่รู้เพราะพวกเขาเนี่ยไม่รู้แล้วว่านางประภัยสุมาลีไปอยู่ที่ไหนสร้างความเสียใจให้กับเจ้าหญิงขันทองเป็นอย่างมากสุจินดาเนี่ยก็ให้ความช่วยเหลือคนรักอย่างเต็มที่พาเธอกลับไปอยู่ในราชวังแล้วตั้งกองกำลังออกค้นหาไปทั่วราชอาณาจักรซึ่งระหว่างที่เจ้าหญิงขันทองอาศัยอยู่ในเมืองคีรีขันธ์นี้เองแหละครับชะตากรรมก็ดลใจให้พญายักษ์นามว่าไกรจักรจากเมืองกาญจนาให้เหาะมายังเมืองคีรีขันธ์และมาพบกับขันทองที่กำลังนอนพักผ่อนในปราสาทเมื่อพญายักษ์ได้เห็นสาวงามจากช่องหน้าต่างก็ตกหลุมรักในทันทีก่อนจะถือวิสาสะเหาะเข้าห้องของขันทองและพยายามปลุกเธอขึ้นมาเกี่ยวพาราสีขันทองเนี่ยก็ตกใจมากเลยนะครับเมื่อตื่นขึ้นมาเจอกับยักษ์อยู่ตรงหน้าเธอรีบหายวับเข้าไปในขันทองทันทีพญายักษ์เนี่ยก็ถึงกับยืนงงไปชั่วขณะหนึ่งก่อนจะได้รู้ว่าเจ้าหญิงขันทองเนี่ยหายเข้าไปอยู่ในขันพญายักษ์ก็เลยลักเอาขันทองนั้นเหาะกลับเมืองกาญจนาไปกว่าที่สุจินดาจะรู้ว่าคนรักหายไปเช้าวันใหม่ก็มาถึงแล้วเขาเร่งให้คนออกตามหานางขันทองทั้งวันเลยนะครับแต่ก็ไม่มีใครเจอขันทองเลยเจอก็แต่รอยเท้าของยักษ์อยู่ข้างปราสาทของเจ้าหญิงขันทองสุจินดาก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นรอยเท้าของพญายักษ์ไกรจักรจากเขตเมืองยักษ์ที่ใกล้ที่สุดเมื่อรู้ดังนั้นแล้วสุจินดาก็รีบออกเดินทางไปยังเมืองกาญจนาทันทีซึ่งตอนนั้นนะครับที่เมืองกาญจนาเนี่ยก็กำลังวุ่นวายกับการหาวิธีเรียกเจ้าหญิงขันทองให้ออกมาจากขันอยู่พอดีเมื่อสุจินดารู้เรื่องเขาก็ปลอมตัวเป็นพราหมณ์แก่ถือไม้เท้าเดินหลังค่อมเข้าไปในเมืองยักษ์แล้วอาสาว่าจะเรียกเจ้าหญิงขันทองให้ออกมาจากขันให้ฝ่ายพญายักษ์ไกรจักรที่อับจนหนทางก็เชื่อพราหมณ์เฒ่าจัดการยกขันทองให้กับพราหมณ์เฒ่าไปทำพิธีโดยสุจินดาเนี่ยนะครับได้ทำการล้อมประรำพิธีด้วยผ้า7 ชั้นแล้วแกล้งท่องมนต์ทำพิธีเสียงดังตั้งแต่ตะวันโดดจนตะวันตกดินแต่พอมืดค่ำสุจินดาก็จัดการท่องมนต์สะกดยักษ์ทั้งหลายให้หลับไปก่อนจะรีบวิ่งหนีเอาขันทองออกจากเมืองยักษ์ไปได้สำเร็จเมื่อพญายักษ์ไกลจักรที่ตื่นจากมนต์ตอนกลางดึกก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยโดนสุจินดาหลอกแล้วพวกยักษ์จึงรีบติดตามไปอย่างรวดเร็วจนได้ไปเจอกับพราหมณ์เฒ่าระหว่างทางและเกิดการต่อสู้กันขึ้น
ด้วยความประมาทที่พญายักษ์เนี่ยคิดว่าเป็นแค่คนแก่ก็เลยทำให้สุดจินดาเนี่ยสามารถสังหารพญายักษ์ไปได้อย่างรวดเร็วทหารยักษ์ที่ติดตามมาเนี่ยก็ต้องถอยทัพไปเพราะกลัวคนแก่จะฆ่าตายเมื่อปลอดภัยแล้วนะครับสุดจินดาที่เหนื่อยล้ามากจึงตัดสินใจพักผ่อนอยู่ที่ริมผาแถวนั้นกลับคืนร่างเป็นชายหนุ่มและเรียกเจ้าหญิงขันทองออกมาทั้งสองจึงได้เจอกันอีกครั้งก่อนจะพากันนอนพักผ่อนเพื่อเก็บแรงไว้เดินทางต่อพรุ่งนี้แต่ทว่าในป่าแถวนี้เองมันคือบ้านของนางยักษ์สุดเซ็กซี่นามว่ากระตุกอืดนางยักษ์ที่กำลังเดินเล่นหากวางหาควายป่ากินก็ได้มาพบกับสองหนุ่มสาวที่กำลังนอนหลับอยู่ริมผาและนางยักษ์ก็ดันไปตกหลุมรักเจ้าชายสุดจินดาจนอยากจะได้มาเป็นคู่ครองนางยักษ์จึงจัดการร่ายมนต์สะกดสองหนุ่มสาวลากเอาร่างของขันทองออกไปให้ห่างสุดจินดาที่สุดแล้วก็ปลุกเธอขึ้นมาเพื่อถามเรื่องสุดจินดาขันทองที่ตื่นขึ้นมาเจอยักษ์เนี่ยก็ตกใจหนักมากเลยนะครับพยายามที่จะกลับเข้าขันทองของตัวเองแต่ก็ทำไม่ได้เพราะขันทองเนี่ยอยู่กับสุดจินดาพอนางยักษ์ถามอะไรไปเนี่ยขันทองก็ไม่ยอมตอบอะไรสักอย่างเพราะเอาแต่ตื่นกลัวนางยักษ์ก็เลยหมั่นไส้สาปให้ขันทองเนี่ยกลายเป็นใบ้และมีใบหน้าเละเทะแล้วนางยักษ์ก็รีบวิ่งกลับไปหาสุดจินดาทิ้งให้ขันทองเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่กลางป่าอันมืดมิดนางยักษ์เนี่ยนะครับจัดการแปลงกายตัวเองให้เป็นเจ้าหญิงขันทองลงไปนอนหลับอยู่ข้างสุดจินดากระทั่งรุ่งเช้าสุดจินดาที่ตื่นขึ้นมาเห็นขันทองตัวปลอมนอนอยู่ข้างๆก็ไม่ได้เอะใจสงสัยอะไรนางกระตุกอืดก็เลยทำเนียนเป็นขันทองและเดินทางกลับเมืองคีรีขันธ์ไปพร้อมกับสุดจินดาครับขอย้อนกลับไปที่เมืองพรหมทัตกันบ้างนะครับหลังจากที่ดาราพิชัยในร่างตะลุ่มโปงถูกโยนทิ้งน้ำไปแล้วเขาก็ถูกช่วยเหลือโดยพญานาคพุทธชงและได้ไปอยู่ที่เมืองนาคดาราพิชัยจึงถอดรูปตะลุ่มโปงออกเพื่อขอบคุณพญานาคพุทธชงอย่างจริงใจและขอรักษาตัวอยู่ในเมืองนาคต่อไปก่อนสักพักซึ่งพญานาคพุทธชงเนี่ยก็เอ็นดูเขานะครับจัดเตรียมกองทัพนาคให้กับดาราพิชัยเพื่อใช้กลับไปโจมตีเมืองพรหมทัตด้วยเมื่อดาราพิชัยพร้อมแล้วกองทัพนาคนำโดยพญาพุทธชงและดาราพิชัยในร่างตะลุ่มโปงก็แทรกแผ่นดินขึ้นไปยังเมืองพรหมทัตล้อมเมืองเอาไว้แล้วพญาพุทธชงจึงเข้าไปเจรจากับพระเจ้าพินสุริยาเพื่อขอให้ส่งนางสีภกาจอมหลอกลวงมาให้เพื่อจะได้นำเธอไปลงโทษแต่พระพินสุริยาเนี่ยไม่ยอมเด็ดขาดพญาพุทธชงจึงจัดการรัดร่างของพระพินสุริยาแล้วลากลงน้ำออกไปนอกเมืองเพื่อเรียกสติก่อนจะให้ดาราพิชัยเนี่ยถอดรูปเฉลยให้เห็นร่างที่แท้จริงพอพระพินสุริยาได้เห็นลูกชายเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้เสียใจเลยนะครับที่ตนเองเนี่ยไม่รู้จักคิดเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำเมื่อพระพินสุริยาได้ฟังเรื่องราวทุกอย่างจากลูกชายและก็พญานาคแล้วเขาก็พาทั้งคู่กลับเข้าวังหลวงสั่งให้มีการไต่สวนความจริงจากนางสีภกาและโหราชั่วทันทีโหราชั่วที่กลัวตายมากๆก็ยอมเล่าเรื่องทุกอย่างจนหมดเปลือกเลยนะครับว่านางสีภกาเนี่ยเป็นผู้จ้างวานให้สร้างเรื่องโกหกเกี่ยวกับลูกขันทองของนางประภัยสุมาลีด้วยความโกรธจัดพระพินสุริยาจึงตัดสินใจจะประหารชีวิตนางสีภกาที่ตอนนี้เนี่ยกำลังท้องอยู่ด้วยพญาพุทธชงที่เห็นดังนั้นเนี่ยก็รีบแย้งขึ้นมาทันทีขอประทานชีวิตสองแม่ลูกผ่อนโทษให้เหลือเพียงแค่ขับไล่ไปอยู่ป่าก็พอพระพินสุริยาที่เห็นแก่ลูกในท้องและความรักที่เขามีให้กับนางสีภกาก็เลยยอมลดโทษให้เหลือเป็นไล่ออกจากเมืองไปแทนเมื่อดาราพิชัยปรับความเข้าใจกับพ่อแล้วเขาก็ร่ำลาพ่อรีบสวมรูปตะลุ่มโปงแล้วออกเดินทางตามหาแม่กับน้องของตนเองต่อไปฝ่ายนางสีภกาที่โดนไล่ออกจากเมืองนางก็อุ้มท้องเดินป่าไปนานเกือบเดือนเลยนะครับจนใกล้จะคลอดลูกเต็มทีตอนนั้นเองล่ะครับมียักษ์ตนหนึ่งที่ชื่อว่าพญาจักรพรรดิกำลังเดินเที่ยวเล่นอยู่ในป่าแล้วผ่านมาเห็นนางสีภกาท้องแก่เดินอยู่คนเดียวพญายักษ์ก็ตกหลุมรักพยายามที่จะเข้าหานางสีภกาเพื่อชวนไปอยู่ด้วยกันที่เมืองยักษ์แต่นางสีภกาเนี่ยก็ไม่ยอมเพราะนางยังคงมั่นคงในความรักที่มีต่อพระพินสุริยาอยู่พญาจักรพรรดิจึงพยายามลวนลามนางสีภกา
แต่ทันทีที่มือยักษ์แตะโดนไหล่ของเธอทันใดนั้นล่ะครับก็บังเกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้นลูกของนางศรีภกาเนี่ยก็ได้คลอดออกมาโดยที่ผู้เป็นแม่เนี่ยไม่ทันรู้ตัวหรือรู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยและเด็กทารกที่เกิดมาเนี่ยนะครับก็เติบโตเป็นเด็กชายในทันทีแถมยังมีจักรเป็นอาวุธวิเศษติดตัวมาด้วยเมื่อเด็กน้อยเกิดมาแล้วนะครับก็รีบไล่พญายักษ์ทันทีเมื่อได้เห็นพญายักษ์กำลังลวนลามแม่แต่พญาจักรพรรดิเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้พยายามตะล่อมให้เด็กน้อยเนี่ยไปเป็นลูกชายของตนเองแต่เด็กน้อยก็ไม่ยอมพร้อมกับขว้างจักรของตนเองไปสังหารยักษ์แต่พญายักษ์จักรพรรดิก็ฆ่าไม่ตายนะทุกคนเพราะเขาได้แยกร่างกับวิญญาณออกจากกันไว้แล้วเด็กชายที่เพิ่งจะคลอดออกมายังไม่ทันมีประสบการณ์ก็เลยพลาดท่าถูกพญายักษ์สวนกลับด้วยตะบองตอนนั้นเองล่ะครับนางศรีภกาก็ได้เอาตัวมาขวางลูกเอาไว้ทำให้นางศรีภกาสิ้นใจตายไปในทันทีพญายักษ์จักรพรรดิเนี่ยก็เสียดายหญิงงามมากก็เลยบันดาลโทสะฟาดอาวุธใส่เด็กชายจนสลบไปอีกคนก่อนจะเดินจากไปทิ้งสองแม่ลูกไว้กลางป่าเพราะเข้าใจว่าตายแล้วไม่นานนักครับเทพารักษ์ในป่าที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ออกมาพรมน้ำปลุกให้เด็กชายฟื้นคืนสติเด็กชายที่ฟื้นคืนสติขึ้นมาเนี่ยก็ได้แต่ร้องไห้กับการตายของแม่ฝ่ายเทพาอารักษ์เองก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้วจึงขุดหลุมช่วยเด็กชายฝังศพแม่เอาไว้ในป่าและก็ตั้งชื่อให้กับเด็กชายว่าจักรมาลัยแล้วชี้ทางไปเมืองยักษ์จักรพรรดิให้จักรมาลัยกราบลาเทพาอารักษ์แล้วออกเดินทางเพื่อไปแก้แค้นยักษ์ผู้สังหารแม่ของตนในทันทีซึ่งไม่ไกลจากเด็กชายนั่นเองล่ะครับดาราพิชัยที่กำลังออกตามหาแม่และน้องสาวก็ดันเผลอเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งที่มีหินขนาดใหญ่ซึ่งเป็นหินที่ผูกวิญญาณของยักษ์จักรพรรดิเอาไว้เมื่อดาราพิชัยเข้าไปในถ้ำหินนั้นมันก็เคลื่อนมาปิดปากถ้ำขังดาราพิชัยเอาไว้ด้านในทำยังไงก็ออกจากถ้ำไม่ได้ตอนนั้นเองล่ะครับจักรมาลัยก็เดินผ่านมาพอดีเด็กชายได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือดังออกมาจากในถ้ำจักรมาลัยก็เลยได้ขว้างจักรของเขาไปทำลายหินที่ปิดปากถ้ำจนพังทลายวิญญาณของพญายักษ์ก็วิ่งกลับคืนสู่ร่างในทันทีและพอเมื่อจักรมาลัยได้เห็นตะลุ่มโปงก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นยักษ์แปลงกายมานะครับเด็กชายก็เลยขว้างจักรไปทำร้ายอีกแต่อาวุธวิเศษเนี่ยกลับไม่ทำร้ายดาราพิชัยเลยมันวนกลับไปหาจักรมาลัยเหมือนเดิมตลอดทั้งสองจึงได้หันมาพูดคุยกันจนได้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยมีพ่อคนเดียวกันสองพี่น้องจึงตัดสินใจที่จะออกเดินทางร่วมกันโดยมีเป้าหมายแรกก็คือไปช่วยกันฆ่ายักษ์จักรพรรดิซะก่อนสองพี่น้องเนี่ยนะครับบุกเข้าเมืองยักษ์ร่วมแรงกันต่อสู้และก็ฆ่ายักษ์จักรพรรดิจนตายคาที่เมื่อชำระแค้นได้แล้วสองพี่น้องจึงออกเดินทางตามหานางประภัยสุมาลีกันต่อทั้งสองเนี่ยนะครับเดินลัดเลาะไปตามป่าเขาจนกระทั่งบังเอิญมาเจอกับเจ้าหญิงขันทองที่ตอนนี้เนี่ยเป็นบ้าใบ้เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลพอขันทองได้เห็นพี่ชายเนี่ยก็รีบเข้าไปหาเลยนะครับและพยายามบอกใบ้ว่าตนเองเนี่ยคือเจ้าหญิงขันทองน้องสาวของดาราพิชัยเองแต่ก็ไม่เข้าใจกันสักทีเจ้าหญิงขันทองจึงพยายามวาดรูปอธิบายทุกอย่างลงบนพื้นดินให้พี่ชายได้ดูจนเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดทั้งสามจึงได้ออกเดินทางไปยังเมืองคีรีขันธ์ร่วมกันเมื่อไปถึงดาราพิชัยในร่างตะลุ่มโปงก็เข้าวังไปขอพบเจ้าชายสุจินดาและเจ้าหญิงขันทองตัวปลอมเมื่อได้เจอแล้วดาราพิชัยก็แจ้งเรื่องทั้งหมดให้กับสุจินดาได้ฟังว่าเจ้าหญิงขันทองนั้นเป็นน้องสาวของเขาและนางคนนี้เนี่ยไม่ใช่ขันทองตัวจริงพร้อมกับท้าให้พิสูจน์โดยการให้นางยักษ์กระตุกอืดเนี่ยกลับเข้าไปในขันทองดูนางยักษ์ที่รู้ตัวดีว่าไม่สามารถทำได้นางก็พยายามอ้างเหตุผลมั่วๆให้สุจินดาเชื่อใจตอนนั้นเองล่ะครับจักรมาลัยก็พาเจ้าหญิงขันทองตัวจริงเข้ามาพิสูจน์โดยการให้นางเนี่ยหายตัวเข้าไปอยู่ในขันให้ดูทำให้ความลับของนางยักษ์ถูกเปิดเผยนางยักษ์เนี่ยนะครับรีบคืนร่างแล้วกราบพระสุจินดาเพื่อขอโทษแต่ทว่าทางเดียวที่จะแก้คำสาปให้กับขันทองได้นั้นคือจะต้องให้ขันทองเนี่ยได้อาบเลือดของนางยักษ์กระตุกอืดเท่านั้นสุจินดาที่กำลังแค้นมากก็เลยสั่งฆ่านางยักษ์เพื่อนำเอาเลือดมาอาบตัวเจ้าหญิงขันทอง
แต่ดาราพิชัยเนี่ยนะครับเห็นว่านางยักษ์กระตุกอืดเนี่ยสำนึกผิดแล้วเขาจึงขอให้กรีดเอาเลือดของนางยักษ์กระตุกอืดออกมาเพียง1 ขันแล้วราดลงบนตัวของน้องสาวก็พอเจ้าหญิงขันทองจึงได้กลับคืนร่างเดิมส่วนนางยักษ์กระตุกอืดก็ถูกขับไล่ออกจากเมืองไปเมื่อเรื่องราวทุกอย่างของน้องสาวลงเอยด้วยดีแล้วดาราพิชัยและจักรมาลัยก็ออกเดินทางตามหานางประภัยสุมาลีต่อ2 พี่น้องเนี่ยนะครับเดินทางหาเบาะแสของแม่ไปตามป่าเขาอย่างไร้จุดหมายแต่ก็ไม่มีวี่แววเลยเทพาอารักษ์ในป่าที่เฝ้าสังเกตอยู่เนี่ยก็สงสารพวกเขาเทพาอารักษ์จึงหอบเอาร่างดาราพิชัยที่นอนพักผ่อนอยู่โดยที่ไม่ได้สวมรูปตะลุมโปงห่อไปวางไว้ข้างๆเตียงนอนของนางสุวรรณมาลาในเมืองตรีเมธเมื่อ2 หนุ่มสาวตื่นขึ้นมาพบหน้ากันก็ตกหลุมรักกันทันทีเลยนะครับแต่ทว่านางสุวรรณมาลานั้นแต่งงานกับเจ้าเมืองตรีเมธซึ่งก็คือนางประภัยสุมาลีในร่างชายเธอจึงไม่อาจจะปันใจให้กับดาราพิชัยได้ส่วนดาราพิชัยเองก็ไม่อยากจะยุ่งกับภรรยาคนอื่นทั้ง2จึงได้แต่นั่งสบตากันจนเหล่าพี่เลี้ยงของนางสุวรรณมาลาเนี่ยเข้ามาพบพวกพี่เลี้ยงจึงรีบเอาเรื่องไปบอกเจ้าเมืองนางประภัยสุมาลีที่แอบเนียนเป็นผู้ชายอยู่ก็ทำท่าทำทางเป็นโมโหนะครับรีบไปหานางสุวรรณมาลาทันทีแต่พอไปถึงเนี่ยนางประภัยสุมาลีก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ได้เมื่อได้เห็นดาราพิชัยลูกชายของตนเองที่พัดพรากจากกันไปนานนางก็เลยตัดสินใจถอดแหวนประจำตัวของตนเองส่งให้กับดาราพิชัยแล้วคืนร่างกลับเป็นหญิงเช่นเดิมดาราพิชัยเนี่ยก็จำได้ทันทีนะครับว่านี่คือแม่ของเขาก่อนจะก้มลงกราบแม่ท่ามกลางสายตาของนางสุวรรณมาลาและพี่เลี้ยงทั้งหลายที่กำลังงงว่าเกิดอะไรขึ้น2 แม่ลูกจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับนางสุวรรณมาลาฟังก่อนจะไปอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้กับแม่ของนางสุวรรณมาลาได้ฟังด้วยเมื่อทุกคนเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วเมืองตรีเมธที่ขาดกษัตริย์ปกครองจึงจัดการแต่งงานระหว่างดาราพิชัยกับนางสุวรรณมาลาขึ้นและก็แต่งตั้งให้ดาราพิชัยขึ้นเป็นเจ้าเมืองปกครองเมืองตรีเมธสืบต่อไปเมื่องานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วดาราพิชัยก็ไม่ลืมที่จะส่งขบวนรถไปรับจักรมาลัยที่กำลังหลงอยู่ในป่าให้เข้ามาอยู่ด้วยกันที่เมืองตรีเมธและส่งข่าวไปหาสุดจินดาและเจ้าหญิงขันทองว่าตอนนี้เนี่ยเจอแม่แล้วสุดจินดาจึงไม่รอช้ารีบจัดขบวนพาเจ้าหญิงขันทองเดินทางไปยังเมืองตรีเมธทันทีแล้วก็ทำการสู่ขอนางขันทองจากแม่ให้ถูกต้องตามประเพณีนางประภัยสุมาลีเนี่ยก็ยินดีกับทั้ง2นะครับและก็ยกลูกสาวให้สุดจินดาจึงได้พาเจ้าหญิงขันทองเดินทางกลับเมืองคิริขันธ์แล้วจัดงานเฉลิมฉลองแต่งงานอยู่กินร่วมกันอย่างมีความสุขสืบต่อไปครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของเจ้าหญิงขันทองที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย